ค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะจากต้นคลิปก็จะเห็นเป็นนมข้นหวานค่ะซึ่งเป็นสูตรนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะไร้น้ำตาลโดยที่เราจะใช้สารแทนความหวานแทนน้ำตาลนะคะรวมถึงนมสดรสจืดนะคะซึ่งนมสดรสจืดนี้นะคะอาจจะเป็นนมโรงเรียนของลูกก็ได้เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะโดยขั้นตอนแรกนะคะเราเทนมสดรสจืดนะคะให้ได้อยู่ที่500 กรัมค่ะสารแทนความหวานนะคะ100 กรัมค่ะเทลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะเราตั้งไฟนะคะแล้วก็ต้มด้วยไฟแรงค่ะค่อนข้างแรงนะคะแล้วคอยเดี๋ยวมันจะเห็นนะคะนี่นะคะคนเบาๆค่ะให้น้ำตาลไหลหมดนะคะต้มนะคะต้มกันไปเรื่อยๆค่ะเป็นนมข้นหวานสูตรครีโตนะคะสูตรไร้น้ำตาลกันนะคะบอกเลยว่าทำง่ายๆมากเลยนี่นะคะเราก็จะได้นมครีโตนะคะนมที่ไร้น้ำตาลแล้วนะคะสำหรับทาขนมปังในตอนเช้าหรือไปทำเมนูอื่นก็ได้นะคะค่ะทีนี้นะคะก็มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะคะเห็นไหมมีความข้นแล้วนะคะแค่นี้เราก็ได้นมข้นหวานแล้วนะคะสามารถใช้นมลดราคานะคะหรือนมโรงเรียนของเด็กๆก็ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในส่วนของเนยสดกันนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวจะไปใส่เนยสดแล้วนะมันต้องเปลี่ยนประมาณนี้นะคะแค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดการกันค่ะในส่วนต่อไปค่ะค่ะเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเราเตรียมเนยไว้นะคะเนยนะคะอยู่ที่20 กรัมนะคะเนยอุณหภูมิห้องนะคะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะไม่ใส่เนยก็ได้นะนี่นะคะและคนให้เข้ากันค่ะคนให้ละเอียดเลยนะคนนะคะเนยนะคะกับนมสดให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คนะเดี๋ยวเรานะคะก็จะแพ็คนะคะใส่ขวดกันนะคะแล้วก็เก็บไว้นะคะสำหรับทานะคะขนมปังโฮลวีตหรืออย่างอื่นก็ได้นะคะหรือเอาไปทำเมนูอื่นอย่างอื่นหวานสูตรนี้นะคะบอกเลยทำง่ายมากๆเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นสักครู่แล้วแพ็คใส่ขวดค่ะทีนี้เราก็จะเทนมข้นหวานกันนะคะก็ลักษณะนมข้นหวานก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเห็นไหมนะคะเป็นสูตรที่ว่าสำหรับคนทานคีโตโดยเฉพาะเลยนะคะก็จากลากันไปสำหรับนมข้นหวานคีโตนะคะทำง่ายๆกันเลยนะคะลองไปทำกันดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ทีมงานรักสุขใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ